สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนมีเมนูยอดฮิตนะคะที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบมาฝากค่ะนั่นก็คือเมนูไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบค่ะซึ่งวิธีการทำก็ง่ายอีกเช่นเคยค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบนะคะก็จะมีไข่เยี่ยวม้าค่ะหมูสับพริกกับกระเทียมนะคะโขลกรวมกันค่ะซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำปลาค่ะพริกชี้ฟ้าแดงซอยพริกไทยป่นน้ำตาลทรายค่ะใบกะเพราทอดกรอบค่ะน้ำเปล่าส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบกันเลยนะคะเริ่มจากทอดไข่เยี่ยวม้ากันก่อนค่ะเวลาทอดไข่เยี่ยวม้านะคะเราจะทอดในน้ำมันตอนยังไม่ร้อนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวไข่จะไหม้อะค่ะให้ไข่เยี่ยวม้านะคะร้อนไปพร้อมๆกับน้ำมันค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะก็ตัวข้างๆเราก็จะราดน้ำมันด้านบนค่ะเพื่อให้ไข่ด้านบนสุกด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะทอดไปจนกว่ามันจะสุกกรอบนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ให้เสด็จน้ำมันแล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากเราทอดไข่เยี่ยวม้าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาผัดกะเพรากันค่ะเริ่มจากตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันรอให้ร้อนแล้วเราก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้ค่ะชอบเผ็ดมากก็ใส่ลงเลยผัดพอหอมนะคะใส่พริกไทยค่ะนั้นใส่หมูลงไปค่ะยีให้หมูแตกตัวนะคะอันนี้เราจะใส่น้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นน้ำสต๊อกก็ได้นะคะลงไปนิดหน่อยพอหมูสุกสักประมาณ 70% นะคะแล้วก็ปรุงรสกันค่ะน้ำมันหอยนะคะซีอิ๊วขาวค่ะน้ำปลานะคะน้ำตาลทรายค่ะก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยแล้วก็เพื่อความสวยงามเราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปค่ะก็เป็นใบกะเพรานะคะใส่ลงไปเล็กน้อยก็ผัดให้เข้ากันค่ะเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปตักราดบนไข่เยี่ยวม้ากันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็โรยด้วยกะเพราทอดกรอบนะคะก็เพิ่มสีสันอีกนิดด้วยพริกชี้ฟ้าซอยเป็นเส้นๆนะคะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบนะคะเป็นอีกเมนูนึงนะคะที่ได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองจะต้องติดใจแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะ
สำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ